อันอื่นที่เธอทำลายไปก็จะอุบัติขึ้นอีกครั้งผูกมิตรกับเพื่อนใหม่อย่างนั้นเหรอชางแคสเตอร์เฮ้ยมันเล่นโรบอกเลยอย่านะจะไม่ยอมลงอีกแล้วเฮ้ยอย่ามันยากค่ะฉันเชื่อเธอละมาจัดการประเด็นศึกก่อนเฮกซ์จะตั้งตัวได้เธอขืนทำอะไรอีกชาตินี้ลุงสาบส่งฉันแน่เลยเป็นไรงั้นอยู่กับปู่แล้วกันนะฉันกับเบนไปจัดการเองขับใจนะรับรองจะไม่ลืมจนวันตายมันแปลกหรือว่ารู้สึกไปเองก็ไม่รู้เธอเป็นยอดมนุษย์แล้วอย่างว่ามันก็ต้องรู้สึกแปลกนะเจอกันใหม่กันละกันแล้วเราก็มาสะสางบัญชีแค้นหายไปได้ง่ายฮะเอกสิลาหายไปแล้วดิชางแคสเตอร์เล่นบทบ้องแบวเป็นแผนที่มาเหนือเมตตาแต่ก็ควรจะส่งซิกให้ข้ารู้ก่อนสิข้าลุงครับดูผิดเองแต่มันเพิ่งคิดได้ว่าที่ก็จู่โจมแบบสายฟ้าแลบช่างมันเถอะเพราะอีกไม่นานจะมีพลังพอที่จะกำราบศัตรูทุกรายและข้าแต่นี่ยากจริงแค่เพิ่มแป๊บเดียวเท่านั้นแหละป้าพอได้สติเยชางแคสเตอร์ก็ไปแล้วไอ้ที่ว่าโดนลุงบังคับน่ะมารยาทั้งนั้นเป็นแผนทำให้หนูตายใจเพื่อจะแอบฉกศิลาจบการชีวิตฮีโร่ตอนนี้หัวเรื่องที่เฮสกับชางแคสเตอร์จะปลุกชีพเลี้ยงขึ้นอาตื่นขึ้นมาดีกว่าชางแคสเตอร์ว่าพิธีจะต้องทำณจุดที่สูงสุดขณะเกิดสุริยคราสและจุดที่สูงสุดแถวนี้ก็คือเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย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 โอ้เป็นมากอะไรเนี่ยยากนะมันเล่นยากโอ้ยยากโอ้ยยากจุ่มบิดตุ้มอ่ะเอ้ยเวลาเหลือไม่มากเอ้ยเอ้ยก็จะกินแล้ววู้ฮู้เธอแล้วล่ะเบนไม่ไหวแล้วนะหมดไฟแล้วหรือไงไม่มีพลังฉันจะทำอะไรได้เลยนี่เมื่อก่อนเธอก็ช่วยฉันได้โดยที่ไม่มีพลังนะลิฟต์ฉันไม่ได้จะขึ้นยังไงอะมิสติ้งฟรายตัวอะไรเล่าเฮ้ยทุเรศที่สุดไอ้นาฬิกานี่ยังไม่ฟื้นเลยอะนั่งร้านที่ใช้เช็ดกระจกนั่นไงบอกแล้ววันนี้จะได้กินไส้กรอกวะแล้วมันต้องรอดแล้วแบบนี้โอ้ยอย่าหัวร้อนจะรู้ดีว่าบางทีมายาก็คือการหลอกความสนใจคนอื่นให้หลงทาง
อ้ยแล้วสักประมาณ10 นาทีเด็กเอ้ยไม่ยังไม่ ไงแม่ชาวแคสเตอร์ช่วงนี้เจออะไรดีๆบ้างหรือเปล่า แต่ชื่อชอบเล่น เอ้ยตกอีกแกเริ่มหัวร้อนละปุ๊บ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 หัวร้อนละฮึบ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  ชอบแต่เล่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บร้อนละเอาเข้าไปเอาเข้าไป งานนี้ไม่รอดแน่เลย เข้าไปจิ๊บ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 ปุ๊บมันต้องได้แล้วก็จะได้แล้วซุ่มกลับ เคยได้ยินคำว่ายากหรือเปล่าพ่อหนุ่มเรียนแผนใหม่ พลังของศิลาเบเซลจะต้องเป็นของหนูน่ะ ส่วนลุงน่ะตกกระป๋องแทน หนูแค่ต้องการจอมขมังเวทมาประกอบพิธีบวงสรวงให้เท่านั้นเอง ซึ่งก็ได้ทำแล้วเรียบร้อยเอาละเมื่อตะกี้ถึงไหนแล้ว เรียน พลังอำนาจแห่งเบเซลจะมาสถิตอยู่กับข้า ถึงตอนจบแล้วชาวแคสเตอร์ ไม่เท้านั่นน่ะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในมือจอมขมังเวทเท่านั้น อ้าวเหรอ แล้วไงใช้ได้ล่ะ แตกชื่อชอบเล่น ปุ๊บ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 เย้กระตุกอีก ไม่เหลืออำนาจอาคมแล้ว ลักกี้เกิร์ลก็จบลงไปด้วย นี่อย่าเศร้าเลยนะ ฮีโร่น่ะเป็นได้หลายทางนะ เช่น ขี่โฮเวอร์บอร์ดปราบเหล่าร้าย นี่เธอจะขึ้นขี่ได้แต่ว่าต้องซ้อมแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะ งั้นก็ต้องเริ่มแต่ตอนนี้ล่ะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนนะวู้ ชื่อชอบเล่น เอ้ยนิดเดียวจุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แหละอันนี้แหละปุ๊บอุ๊ยร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะเริ่มร้อนแล้วนะเริ่มร้อนแล้วอุ้ยมันร้อนนานๆแล้วนะจุ๊บไอ้มันต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้เฮ้ยไปเลยนะ